เบื่อไหมคะกับการที่ต้องทาครีมมากมายหลายขั้นตอนแต่สำหรับขวัญนะคะมีนี่ค่ะสวยจบครบในหนึ่งเดียวครีม V2 ค่ะแค่เรามาร์กหน้าเอาไว้ก่อนนอนนะคะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็จะพบว่าหน้าเราเนี่ยเนียนสวยใสเด้งแล้วก็สุขภาพดีค่ะด้วยครีม V2 กระปุกนี้กระปุกเดียวค่ะไม่ต้องเชื่อขวัญก็ได้แต่ว่าลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะกระปุกเดียวเอาอยู่จริงๆค่ะวันเดอร์ไนท์รีแพร์ค่ะ